น้องแม่เลยวะเอาป่ะไม่มีน้องก็แม่น้องก็รู้ไม่ยุ่งไม่ยุ่งสัตว์ได้ยังไงเนี่ยยายก็ชอบแล้วก็อย่างนี้น่าเลี้ยงสักตัวนึงไอ้ที่ทั้งนั่งเบิ่งอะไรยุ่งกัดเปล่าๆ